Okay, where are we going, Kim? Where are we going? I don't know what it's called. Mat Lang today. Walk. Let's go. Whoop. Good day. Okay, you okay, Kim? No fighting, yeah? Mat Langครับตอนนี้ก็เดินมาครับช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับก็สามารถจะเดินจากเกาะสมุยไปเกาะมัดหลังได้นะครับแล้วก็มีสาหร่ายเยอะแยะไปหมดครับตอนนี้ช่วงระดับน้ำอยู่ประมาณต้นขานะครับยังไม่ถึงไข่นะครับโอเคช่วงนี้เป็นช่วงน้ำลงนะครับก็เลยไม่ลึกเท่าไหร่ครับมาถึงแล้วครับตอนนี้ยี่หิวดีใจไหมคิมดีใจไหมแฮปปี้เดย์ตรงนู้นนะครับมาถึงตรงนี้ใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับ10 นาทีสบายเราจะสำรวจรอบๆนะครับรอบเกาะมีอะไรน่าสนใจ Dinner for tonight ยำเยอะมากครับทะเลอีกฝากหนึ่งแล้วครับสวยงามมีสารครับสารอยู่ก็มี
Look at that big bird. Okay. That's a wrap for today. 8 out of 10. แล้วค่อยมาเดินใหม่ครับอีกรอบนึงตอนนี้ก็เดินกลับแล้วนะครับ